วัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมากเลยนะคะแบบว่าพาทำงานอะไรอายุเท่าไหร่มาต่างประเทศได้ยังไงใช่น้องเค้กมะม่วงไหมตอบหมดเลย โอเคอย่างอื่นเลยพาจะตอบคำถามที่ทุกคนถามมาทุกคลิปกันเลยนะคะก็คือพาอายุ26นะคะพาเกิดปี1996แล้วก็พาไม่ได้เป็นลูกครึ่งเป็นไทยแท้นะคะแล้วก็พาไม่ใช่น้องเค้กมะม่วง ที่สำคัญที่สุดอันนี้จะเป็นคำถามที่แบบได้เยอะที่สุดคิดว่ามีอะไรอีกไม่น่าจะเท่านี้แหละค่ะคำถามแรกเลยนะคะคือพี่พาชอบประเทศไหนมากที่สุดค่ะก็พาเคยอยู่ออสเตรเลียเคยอยู่เมืองไทยเคยอยู่เยอรมันแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะพาจำออสเตรเลียไม่ได้เลยแต่พารู้สึกว่าถ้าพาได้กลับไปเนี่ยพาน่าจะชอบมากๆแล้วก็ตอนนี้พาชอบเนเธอร์แลนด์มากที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นบาลานซ์ที่ดีระหว่างแบบเยอรมันหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเพราะว่ามันค่อนข้างอินเตอร์แล้วทุกคนก็น่ารักพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเยอรมันเนี่ยรู้สึกว่าคนจะไม่น่ารักเท่าเนเธอร์แลนด์ ส่วนใหญ่คือคนก็น่ารักเลยแต่ว่าเขาไม่ได้โอเปนเท่าเยอรมันไม่ได้โอเปนเท่าเนเธอร์แลนด์คำถามต่อไปนะคะก็คือพี่พรางมีแพลนกลับเที่ยวไทยไหมคะอยากดูบล็อกกลับไทยมากมีค่ะพาเพิ่งจองตั๋วเลยวันที่3 ตุลาพาจะกลับเมืองไทยแล้วดีใจมากเลยพาไม่ได้กลับมาหลายเดือนแล้วนะคะก็พาจะบล็อกเพราะว่าแบบพาไม่เคยได้บล็อกหรือว่าทำคลิปกินที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเลยพาตื่นเต้นมากเลยที่แบบได้ทำคอนเทนต์ที่เมืองไทยตุลารอได้เลยนะคะพาจะกลับมาทำคอนเทนต์แน่นอน ต่อไปก็คือพี่พราวเริ่มแต่งหน้าเพราะอะไรคะพราวเริ่มแต่งหน้าเพราะว่า รู้สึกว่าคือตอนเด็กๆพราวชอบดู YouTube มากๆตั้งแต่อายุประมาณน่าจะสัก13อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก่อน YouTube มันไม่ได้มีอะไรให้ดูเยอะเหมือนช่วงเนี้ยก็คือจะมีพวกแบบ beauty blogger อยู่ประมาณน่าจะสักแบบดังๆก็คือน่าจะไม่ถึง10 คนมั้งอะไรอย่างเงี้ยพราวก็จะดูวนๆไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงแบบอยากแต่งตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มเห็นเพื่อนๆแต่งหน้าด้วยมั้งเพราะที่โรงเรียนเขาขออนุญาตให้ไม่ได้มียูนิฟอร์มแบบแต่งหน้าแต่งทำผมได้ก็เลยอยากลองแต่งตามเพื่อนๆตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วตอนนี้พักก็ได้กลับมาก็ได้มาทำ YouTube แล้วอะรู้สึกว่ามันกลับมาที่เราเริ่มต้น ต่อไปก็คือประสบการณ์ที่ไม่ดีตอนเรียนเยอรมันรู้สึกว่าจะไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่แย่เป็นแบบประสบการณ์ใหญ่ๆเนอะปะมันจะมีอะไรแบบเล็กๆน้อยๆระหว่างที่เราโตที่เยอรมันคือนึกไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรเป็นประสบการณ์ที่เล่าได้ไหมแต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมือนโดนฝังในใจเรามาเรื่อยๆมากกว่าด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียเป็นผู้หญิงเอเชียแล้วมาโตที่เมืองที่ประเทศที่ทุกคนเป็นคนผิวขาวอย่างเงี้ยมันก็จะมีความโดนแบบรู้สึกว่าเราด้อยกว่าด้วยทั้งแบบสีผิวภาษาทุกอย่างอะ มันจะเป็นวิธีที่คนมองเราวิธีที่คน treat เราวิธีที่คนพูดจากับเราอะไรเงี้ยสีหน้าเวลาเขาคุยกับเราทำยังไงให้หุ่นแบบพี่พราวคะก็จริงๆหุ่นพราวไม่ได้ดีเลยพราวไม่ได้รู้สึกว่าพราวสุขภาพแข็งแรงหรือว่าสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพราวรู้สึกว่าพราวพออยู่ในเชฟได้เพราะว่าเวลาพราวกินเนี่ยพราวจะกินเรียกว่านะพราวกินโดยปริมาณพอปริมาณใช่ไหมคะก็คือสมมติถ้าพราวกินอิ่มพราวก็จะอิ่มเลยก็คือจะไม่ฝืนให้ตัวเองกินหมดแล้วก็จะกินไม่ใช่ว่าไม่ให้อิ่มด้วยนะก็คือกินแล้วต้องอิ่มเพราะว่าถ้าพราวรู้สึกว่ากินไม่อิ่มแบบกินแค่2-3 คำเพราะว่าเราอยากผอมเนี่ยเราก็จะไปหิวตอนดึกทีหลังเราก็จะแบบแอบกินอะไรจุกจิกซึ่งมันก็แย่กว่าใช่ไหมคะก็คือวิธีที่พราวกินก็คือพรายอมให้พราวจะกินทุกอย่างที่อยากกินเลยอยากกินช็อกโกแลตอยากกินไอติมพยายามให้ตัวเองกินหมดแต่ว่าจะกินในปริมาณที่ดีสมมติอยากกินไอติมพาก็จะตักไอติมมากิน1 ก้อนแล้วก็ให้หายากแต่ว่าพาจะไม่กินทั้งทับเนื้อออกไหมคะเหมือนพอเราให้ตัวเองกินอะไรที่เราอยากกินเนี่ยเราก็จะไม่อยากแบบไปบินช์กินทีหลังเนื้อออกไหมเพราะสมมติถ้าเราไม่ยอมให้ตัวเองกินน้ำตาลเลยเนี่ยก็จะมีวันหนึ่งที่พาอยากกินมากๆพาก็จะแบบกินไม่หยุดนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆว่าเรามองอาหารเป็นยังไงเรามองอาหารว่ามันช่วยให้เราเติบโตมันช่วยให้พลังงานเราอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ enemy ของเราอ่ะมันช่วยเราต่อไปนะคะอันนี้คำถามมีได้เยอะมากว่าเป็นอะไรกับพี่แพรวทานิกาพราวเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่แพรนะคะก็คุณแม่กับพี่แพรกับคุณพ่อพราวเป็นพี่น้องกันค่ะพี่พราวไปอยู่เยอรมันนานแล้วเรื่องภาษาได้มากน้อยแค่ไหนคะโอเคก็คือพราวอยู่เยอรมันประมาณ10 ปีนะคะโดยรวมแล้วก็ภาษาเยอรมันพราวคิดว่าพราวเข้าใจประมาณ 90% แต่ว่าการพูดเนี่ยแบบแย่มากคือก็พูดได้แหละแต่ว่าพูดไม่คล่องแล้วก็รู้สึกว่าสำเนียงก็ไม่ได้แบบเพอร์เฟกต์อะไรเงี้ยแต่ว่าซึ่งมันเป็นอะไรที่พราวเสียดายมากๆเพราะว่าพราวเรียนโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้พราวเรียนอยู่เนี่ยภาษาเยอรมันจะไม่ได้อยู่ในแบบรอบตัวพราวจะได้เรียนประมาณสัก2 ชั่วโมงต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนเด็กๆอ่ะพราวไม่ได้เห็นความสำคัญต่อภาษาพราวก็เลยไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็พราวก็เลยต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาเยอรมันพร้อมๆกันฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าการเรียนภาษาเป็นอะไรที่ยากมากๆพราวก็เลยไม่ค่อยตั้งใจเรียนแล้วมันก็แบบงงไปหมดอะภาษาไหนเป็นภาษาไหนก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งพราวเสียดายมากๆว่าพราวไม่ได้เห็นความสำคัญของภาษาตอนนั้นซึ่งถ้าเรานึกออกไหมถ้าเราพูดทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศสได้ตอนนี้จะเป็นยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรเซลบิ Why did you move to Amsterdam ทำไมพราวถึงย้ายไปอัมสเตอร์ดัมก็เพราะว่าพราวเรียนมหาลัยที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมคะเป็นเมืองชื่อว่า The Hague ซึ่งมันอยู่นอกอัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองไม่ใช่เมืองหลวงและทีนี้พอพราวย้ายกลับเมืองไทยกับแฟนอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากย้ายกลับเนเธอร์แลนด์แต่ว่าที่เฮกกับ The Hague มันไม่ได้มีงานหรือว่าไม่ได้มีอะไรให้เรากลับไปแล้วเนอะไหมคะเราก็เลยแบบงั้นเราย้ายเป็นอัมสเตอร์ดัมแล้วกันเพราะมันเป็นเมืองหลวงมันก็จะส่วนใหญ่งานออฟฟิศทุกอย่างก็จะอยู่ในเมืองเราก็เลยตัดสินใจว่าจะย้ายอัมสเตอร์ดัมค่ะต่อไปก็ How long have you been living in Amsterdam พราวอยู่อัมสเตอร์ดัมได้เกือบครึ่งปีแล้วค่ะแต่ว่าตอนที่พาวอยู่เฮกเนี่ยพาวอยู่4 ปีก็คืออยู่ในเนเธอร์แลนด์รวมๆกันเกือบ5 ปีรีวิวรอยสักค่ะพี่พราวรอยสักเดี๋ยวจะทำคลิปแทททูทัวร์นะคะมาแน่ๆ ความฝันที่วาดไว้ตอนเด็กคืออะไรล่ะคะแล้วตอนนี้ฝันนั้นได้ทำมันหรือยังคำถามที่ดีมากตอนเด็กๆพราวเคยฝันว่าอยากเป็นครูซึ่งพราวก็เคยลองไปฝึกงานด้านเป็นครูอะไรอย่างนี้แล้วพราวก็ชอบมากๆแล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่พราวต้องเลือกระหว่างการเป็นครูกับการเข้าสายงานด้านดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพราวก็เลือกเป็นด้านดีไซน์เพราะพราวรู้สึกว่าถ้าพราวอยากเป็นครูเนี่ยวันหนึ่งตอนพราวโตขึ้นพราวก็กลับมาเป็นครูด้านดีไซน์ได้อะไรเงี้ยแต่มีอย่างหนึ่งที่ตลกมากก็คือตอนเด็กพราวก็เคยอยากเป็นดาราแบบเคยอยากดังอะไรอย่างเงี้ยเพราะพราวชอบดูละครตอนเด็กแล้วพาวก็คือแบบอยากสวยมากๆแล้วพาวก็จะจำได้เลยว่าแบบที่เมืองไทยตอนนี้พาวยังอายุแบบน่าจะสัก7 ขวบอย่างเงี้ยพาวเวลาไปห้างพาวจะเห็นคนผู้หญิงที่สวยๆพาวก็จะไปเดินตามเขาแบบเดินตามรอยเท้าเขาอะแล้วพาวก็จะคิดว่าขอให้เราโตขึ้นแล้วเราให้สวยแบบนี้ แล้วมันก็เป็นจริงนะก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองก็แบบสวยแล้วทำให้ตัวเองแบบรู้สึกสวยได้อะไรเงี้ยก็คำถามเป็นอะไรนะว่าตอนนี้ฝันนั้นได้ทำมาหรือยังคะพารู้สึกว่าพายังไม่ถึงจุดที่ตัวเองตอนเด็กๆเคยฝันเอาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเด็กๆกับเราอยากมีลูกมากๆเราแบบเป็นเด็กที่ชอบเด็กชอบเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยเราอยากมีลูกแต่ว่าตอนนี้ก็คืออีกนานค่ะน่าจะอีกสักประมาณแบบ5 ปีอย่างน้อย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ายังไม่ถึงแต่ขอบคุณสำหรับคำถามเลยนะคะน่ารักมากเลย Favorite makeup product currently I don't have my makeup right here with me but currently I love this Charlotte Tilbury lipstick in the color Wedding Bells I initially bought it from my mom but I've been using it and it's really nice actually ทำงานอะไรคะโอเคอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเพราะว่ามีแต่คนถามมา ก็ที่ผ่านมาพาวทำงานสายครีเอทีฟมาตลอดนะคะจะเป็นด้านอาร์ตด้านดีไซน์ก็พาวเคยทำงานที่โวลเป็นครีเอทีฟแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพาวช่วยพี่แพรวทานิกาทำงานที่วทานิกาบิวตี้นะคะแล้วก็พาวก็ย้ายกลับมาอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมคะพาวเลยต้องแบบออกจากงานที่เมืองไทยพาวไม่ได้ตั้งใจมาเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์นะหรอกแต่ว่ามันเป็นโดยบังเอิญเพราะว่าพอพาวได้ออกจากงานประจำเนี่ยแล้วพาวบังเอิญมาทำ TikTok แ
แล้วมันก็บังเอิญแบบเวิร์กขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่พาวกำลังหางานพอดีอย่างเงี้ยพาวก็เลยลองทำเป็น beauty blogger ไปก่อนระหว่างที่เราหางานที่อัมสเตอร์ดัมเนาะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่บังเอิญมากๆว่าเราไม่มีงานอยู่แล้วเราได้เป็น beauty blogger ขึ้นมาซึ่งตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่พาวแบบคิดหนักมากๆแบบคิดทุกคืนเลยว่าพาวจะทำงานเป็น beauty blogger ต่อไปเรื่อยๆดีไหมแบบทำให้สุดเลยหรือว่าจะหางานประจำทำแทนดีเพราะว่าพาวก็รู้สึกว่าพาวยังเด็กอยู่แล้วพาวรู้สึกว่าเวลาพาวได้ทำงานออฟฟิศทำงานประจำเนี่ยมันทำให้พาวโตขึ้นเยอะมากๆแล้วพาวได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างคือทุกงานที่พาวเคยทำมันทำให้พาวแบบโตขึ้นเยอะมากเลยรู้สึกว่าถ้าเราเป็น beauty blogger ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะไม่โตขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้นะอันนี้พาวไม่มีคำตอบเลยก็ตอบตรงๆว่าตอนนี้พาวเป็น beauty blogger แต่ว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบเดือนหน้าพาวจะเป็นอยู่ไหมเนอะไหมแต่ยังไงพาวก็จะทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะคะพาวจะไม่หยุดทำคอนเทนต์แค่คำถามอยู่แค่ว่ามันจะเป็นงานประจำของพาวไหมไม่รู้เหมือนกันพี่พาวผิวหน้าแห้งไหมคะอยากให้แนะนำไอเทมที่คนผิวแห้งควรมีหน่อยครับพาวผิวแห้งมากค่ะพาวเป็นเซฟเดิมผิวพาวจะลอกผิวพาวจะแห้งเป็นขุยๆตอนนี้พาวก็เป็นอยู่ที่หน้าผากไม่แน่ใจว่าแบบจะเห็นบนกล้องไหมก็เดี๋ยวพาวจะทำคลิปแนะนำเพราะพาวมีพาวลองมาหลายอย่างมากอะไรที่เวิร์กอะไรไม่เวิร์กตอนนี้พาวมี product ที่ work สำหรับพาวอยู่นะแล้วพาวจะทำคลิปมาให้สำหรับคนที่ผิวแห้งเลยนะคะทุกอย่างส่วนใหญ่มันจะถูกและดีหมดเลยเพราะว่าของที่แพงๆส่วนใหญ่มันจะมีน้ำหอมมันจะมีอะไรที่ไม่ค่อยจำเป็นพาวเลยจะใช้พวกแบบ CeraVe La Roche-Posay จาก drugstore อะไรเงี้ยค่ะแล้วมันดีต่อผิวมากๆเลยสิ่งที่คิดว่าอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำคืออะไรล่ะคะนี่พาวเพิ่งพูดกับแฟนเลยว่าเนี่ยถ้าเราย้ายกลับเมืองไทยวันหนึ่งอาจจะแบบใน5 ปี6 ปี7 ปีไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะย้ายกลับถาวรนะคะแต่ว่าถ้าพาวย้ายกลับพาวอยากจะเริ่มธุรกิจแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องประดับอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ beauty fashion ไปเลยก็ได้สาเหตุที่พาวอยากทำที่เมืองไทยเพราะว่ามันง่ายกว่าต่างประเทศมากๆคือต่างประเทศเนี่ยสมมติเยอรมันเนี่ยแค่จะเริ่มธุรกิจมันต้องขอแบบเอกสาร500อย่างขอ permit ขอออยแบบโอ้ my god เต็มไปหมดเลยแต่ว่าที่เมืองไทยรู้สึกว่าแบบมันง่ายกว่าก็เลยน่าจะเรียนรู้ง่ายกว่า ก็อันนี้แบบหวังว่าจะได้ทำจริงๆนะคะ How to เก่งอังกฤษค่ะพูดไม่ได้เลยแต่อยากไปต่างประเทศก็ถ้าไม่ได้เข้าคอร์สเรียนหรือว่าไม่ได้เข้าโรงเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับพาวนั้นรู้สึกว่าวิธีที่พาวเรียนง่ายที่สุดตอนเด็กๆก็คือพาวจะดูหนังภาษาอังกฤษดูการ์ตูนดูละครดูหนังเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เปิดซับไตเติลไทยเวลาเราดูหนังภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเรียนรู้ว่าโอเคเวลาเราพูดประโยคอย่างเงี้ยgrammar มันควรจะเป็นอย่างนี้คำนี้ต้องมาก่อนคำนี้ต้องมาหลังการออกเสียงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันให้ความเข้าใจกับการพูดในชีวิตประจำวันมากกว่าการเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องฝึกต้องกล้าที่จะฝึกกล้าที่จะพูดอันนี้จริงๆมันเกี่ยวกับเมื่อกี้มีคำถามอีกอย่างหนึ่งคิดยังไงกับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษทุกๆผิดๆแต่ก็ยังจะกล้าใช้กล้าพูดมันน่ารังเกียจไหมคะไม่มั่นใจเลยพาวไม่รังเกียจเลยค่ะพาวคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆคือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆคือต้องกล้าพูดผิดกล้าพูดถูกพูดแบบแล้วอันเนี้ยพาวพูดได้เลยว่าเป็นอะไรที่ช่วยมากที่สุดเพราะว่าหนึ่งในสาเหตุที่พาวพูดภาษาเยอรมันไม่เก่งจนวันนี้เพราะว่าตอนเด็กๆกับพาวเป็นคนที่ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่กล้าพูดผิดพาวอายมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนพาวที่เป็นคนเยอรมันรู้สึกว่าแบบเขาจะทำให้เรารู้สึกผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนพาวเขามาเรียนภาษาเยอรมันตอนนี้เขาอายุ18ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบกล้าพูดมากเขาจะไปคุยกับคนเยอรมันไปเล่าเรื่องอะไรให้ผิดถูกแล้วจนถึงวันนี้เขาพูดคล่องแบบปลือเลยซึ่งมันเป็นสาเหตุนั่นแหละเพราะฉะนั้นทริคในการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีสุดก็คือต้องฝึกค่ะฝึกพูดแบบหาเพื่อนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดผิดพูดถูกแล้วก็ให้เขาฝึกไทยกับเราก็ได้อะไรเงี้ยคือดูหนังแล้วก็ฝึกพูดนะคะ Favorite brand of cosmetics
ตอนนี้พาวชอบ Fenty Beauty กับ Rare Beauty มากเลยค่ะ2แบรนด์นี้คือไม่ว่าพาวจะซื้ออะไรคือไม่เคยผิดหวังเลยพี่พาวส่วนสูงกับอายุเท่าไหร่คะพาวสูง163นะคะแล้วก็อายุ26ค่ะพี่มีเพื่อนเป็นคนเอเชียเยอะไหมคะช่วงที่เรียนอยู่มัธยมเนี่ยพาวไม่ได้มีเพื่อนเป็นคนเอเชียเลยคือแล้วพาวก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้มีอะไรขาดไปจากชีวิตด้วยซ้ำรู้สึกว่าแบบเฉยๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสเปเชียลมากๆที่เป็นคนเอเชียคนเดียวในกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจนถึงพาวมาเรียนมหาลัยแล้วพาวมีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเป็นลูกครึ่งเอเชียแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่คล้ายกันเยอะมากๆเลยทั้งแบบครอบครัวเราแล้วก็วิธีการเป็นการอยู่มีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกนี่มันเหมือนบ้านเราเลยอะแบบเราเลยสนิทกับเพื่อนคนนั้นมากๆเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เรามีเหมือนกันแต่ถึงตอนนั้นอะเราไม่มีเพื่อนเป็นคนไทยเลยแม้แต่คนเดียวนะคะแล้วเพราะว่าที่มหาลัยเราเป็นคนไทยคนเดียวแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรขาดไปเหมือนกันจนถึงพอย้ายกลับเมืองไทยแล้วพอย้ายกลับมาอัมสเตอร์ดัมอีกทีเนี่ยแล้วเราไม่มีเพื่อนคนไทยพารู้สึกแบบชีวิตมันขาดอะไรไปมากๆเลยอะเพราะว่ามันไม่มีคนที่เราสามารถพูดภาษาไทยได้ด้วยไม่มีคนที่เข้าใจแบบความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยจนแบบมีน้องคนนึงเขาDM พอมาว่าเขาอยู่อัมสเตอร์ดัมเหมือนกันแล้วเขาเป็นคนไทยแล้วเขาก็เลยแบบไปกินข้าวกินกาแฟเขาใช่ไหมคะแล้วแบบตอนนั้นเราก็กินกาแฟกันอยู่แล้วทีนี้อาหารก็มาเสิร์ฟอะแล้วเขาแบบยกมือถือมาถ่ายรูปแล้วพอแบบดีใจมากๆคือทุกคนคือ อธิบายไม่ได้ว่าพอดีใจขนาดที่แบบมีเพื่อนที่ชอบถ่ายรูปแบบเพราะว่าเพื่อนพอทุกคนที่เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยออนไลน์ไม่ค่อยเล่นโซเชียลมีเดียกันแล้วเขาก็จะเป็นคนเดียวที่แบบค่อยถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะรำคาญมากที่เขาชอบหยุดทุกคนให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตอนนี้ก็คำถามคืออะไรนะคำถามก็คือตอนนี้มีเพื่อนเอเชียค่ะ What's your favorite smell แฟนพอถามมา My favorite smell right now กลิ่นที่พอชอบที่สุดคือตอนนี้พอลงสุวรรณภูมิแล้วพอจะได้กลิ่นแบบกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นสุวรรณภูมิอะกลิ่นแอร์กลิ่นรวมกับถึงแบบอากาศของกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วพอดีใจมากเลยพอลงจากเครื่องลงเข้าไปสุวรรณภูมิแบบแล้วก็จะได้ยินเสียงแบบพนักงานที่เขาประกาศว่าบันไดเลื่อนสิ้นสุดทางเลื่อนระวังสิ้นสุดทางเลื่อนพอดีใจมากเลยรู้สึกแบบเราถึงบ้านแล้วอะมันจะเป็นอะไรที่เราไม่ได้แบบ experience ที่อื่นเลยนอกจากสุวรรณภูมิคุณพาวมีวิธีการปรับตัวยังไงเวลาไปอยู่ที่ใหม่ๆคะวิธีการปรับตัวเนี่ยรู้สึกว่าใช้เวลาอย่างเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้พาวเพิ่งย้ายกลับมาอัมสเตอร์ดัมหลังจากที่อยู่เมืองไทย2 ปีเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่นึกว่ามันจะใช้การปรับตัวเลยเพราะว่าเราเคยอยู่ต่างประเทศตั้ง10 กว่าปีแล้วเราก็ไม่เคยรู้สึกว่าแบบต้องปรับตัวอะไรแต่จนถึงว่าพอได้ไปอยู่เมืองไทยแล้วอะเราต้องกลับมาอยู่ต่างประเทศที่ทุกอย่างแพงผู้คนแบบไม่ได้ยิ้มแย้มเหมือนคนไทยอะไรอย่างเงี้ยพอแบบรู้สึกเศร้ามากๆไปหลายเดือนเลยนะคะคือไม่ได้ถึงว่าเป็นซึมเศร้าแต่ว่ารู้สึกดาวน์นะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปแบบ 4-5 เดือนมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าแบบชีวิตที่นี่มันก็ดีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับเรามันใช้เวลาอย่างเดียวเลยเพราะรู้สึกว่ามันฝืนตัวเองให้ไม่ได้ให้แบบรู้สึกดีไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากปรับตัวแบบเยอะๆเร็วๆขึ้นพารู้สึกว่าลองหาเพื่อนแล้วก็ต้องแบบสู้อ่ะแบบไปอยู่กับเพื่อนไปเที่ยวไปอยู่กับ culture นั้นเลยแล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบที่นี่ก็สนุกที่นี่ก็เป็นบ้านเราได้อะไรเงี้ยค่ะรีวิวมหาลัยที่เรียนอันนี้พอจะทำคลิปแยกเหมือนกันเพราะว่ามหาลัยที่พอเรียนเนี่ยพอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนมหาลัยอื่นเลยด้วยความที่มันเป็นมหาลัยอาร์ตแบบด้านดีไซน์เป็นอะไรที่แบบเป็นโลกเหมือนแบบโดนดูดเข้าไปในโลกอีกโลกนึงเลยเดี๋ยวพอจะทำคลิปแยกเหมือนกันนะคะพี่พาชอบใส่คอนแทคเลนส์ของอะไรคะโอเคส่วนไหนแล้วคอนแทคเลนส์ที่พาใส่เนี่ยจะเป็นลายที่นัวหมดเลยจะไม่ตัดขอบนะคะพารู้สึกว่าอย่างนั้นมันดูหลอกมากเลยพาจะใส่พวกนัวแล้วก็จะมีแบรนด์ชื่อว่า Cisse Lens อันนี้ของมี Cisse Lens เดี๋ยวพาลิงก์ไว้ข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะทุกคนไปกดดูได้เลยว่ามีคอนแทคเลนส์ที่พาใส่ได้บ้างจำไม่ได้
คุณพราวมีแพลนจะย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยไหมคะมีค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่เพราะว่าคือตอนนี้แฟนเขาก็ได้เพิ่งเริ่มทำงานในงานที่เขาชอบแล้วก็รักมากๆก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เขาทำงานในด้านนี้ไปก่อนเพราะว่าที่เมืองไทยสำหรับฝรั่งมันหางานค่อนข้างยากก็เลยรู้สึกว่าอาจจะสักประมาณ5 ปีไหมแต่ว่าพอเราคิดเรื่องแบบโอเคถ้าจะมีลูกอย่างเงี้ยมันก็ควรจะมีลูกที่นี่ดีไหมเพราะว่าแบบคุณภาพชีวิตสำหรับเด็กๆมันดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอะไรที่พักก็คุยกับแฟนเลยเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ชอบเมืองไทยเหมือนกันแล้วเขาก็อยากย้ายกลับเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่รู้เลยว่าไทม์ไลน์เป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าแน่นอนย้ายกลับแน่นอน How to ถ่ายรูปแบบพี่พราว You're so gorgeous ขอบคุณนะคะวิธีที่ถ่ายรูปก็คือพราวจะส่วนใหญ่แล้วนะก็คือพราวจะให้แฟนพราวแบบยืนไกลๆเลยพราวจะขอแบบมี head space เยอะหน่อยเพราะว่าพราวชอบให้มันแบบมี background เยอะหน่อยนะคะแล้วก็ให้ถ่ายรัวๆเลยค่ะรัวๆคือถ้าไม่ได้ถ่ายเป็นไลฟ์ก็จะถ่ายแบบกดแล้วมันก็ต้องได้สักอันแหละสัก200 รูปอะมันต้องได้สักรูปหนึ่งก็ตอนนั้นสำหรับวิธีโพสพักก็จะแบบเหมือนพยายามทำให้มันดูเป็นธรรมชาติให้เยอะที่สุดก็คือเหมือนจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือจะทำช้าๆระหว่างเคนนึกออกไหมระหว่างที่แฟนหรือว่าเพื่อนกดเราก็จะทำประมาณนี้คือเหมือนเลื่อนตัวไปช้าๆให้มี movement อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมองโน่นมองนี่มองกล้องบ้างยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยจับนู่นจับนี่ถ้าเป็นแบบฟิกซ์เหมือนถ้ามันจับนู่นจับนี้ไปสุดท้ายก็ต้องได้ขออนุญาตถามเป็นความรู้นะคะพี่พราวอยู่บ้านที่อัมสเตอร์ดัมเสียค่าเช่าอะไรนี้แพงไหมคะแพงค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าอยู่แถวไหนส่วนตัวแล้วพาอยู่เกือบในเมืองเลยเพราะฉะนั้นค่าเช่าก็รู้สึกว่าประมาณ 1,500 หรือว่า 1,600 ยูโรไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่รวมแบบค่าไฟค่าน้ำค่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราจะอยู่บ้านใหญ่เท่าไหนมีรูมเมทไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสมมติไม่อยู่คนเดียวแถวในเมืองที่อัมสเตอร์ดัมอยู่เป็นสตูดิโอประมาณ26 30 ตารางเมตรอะไรเงี้ยพราวคิดว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณแบบ800-900 ยูโรอะค่ะแต่ว่าถ้าเราไปแชร์กับคนอื่นเนี่ยก็จะถูกกว่าอาจจะหาห้องได้ประมาณแบบ600 ยูโรแล้วก็มีรูมเมทอีก2 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่เลยว่าเราจะหาได้ไงแล้วมันก็บ้านก็หายากมากๆด้วยก็อัมสเตอร์ดัมเป็นที่แบบหาบ้านยากมากๆโอเคค่ะคิดว่าคำถามมีประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้จะมีคนขอเรื่องสกินแคร์มาเยอะมากเพราะฉะนั้นพอจะทำคลิปแยกเหมือนกันก็คือจะมีสกินแคร์แทททูทัวร์แล้วก็รีวิวมหาลัยนะคะที่เราจะทำแยกคอยติดตามดูด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ตอบคำถามที่ถามคำถามแล้วก็ติดตามพราวในคลิปนี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ